สบายดีขอบใจเด้อสำหรับสิ่งโอเคโอเคถ้าผู้ใดเอาทิปมาให้เอาซีดีไปได้โอเคตอนนึงก็ได้2 วันก็ได้นะถ้าผู้ใดอยากได้ก็มาจับเอาได้โอเคอันนี้เราความจริงโอเคThank you โอเคขอบใจได้มี10 อันนึงได้โอเคมี10 อันเท่าไหร่เปิดเอาเพลงตัวไปนาเพลงนี้ชื่อว่ากุหลาบดำออกมา10 ปีกว่าแต่ได้ขอบใจได้Thank you ขอบใจเลยควรจากใจมาขีดเป็นแผลแล้วก็ทำเส้นสายขอบใจได้แต่ห่วงและห่วงเจ้าตลอดเวลา
เป็นโจรจะเปลี่ยนสีสันดังมีเวทมนต์เจ้างามเป็นคนแต่เสียใจเจ้าดำมาแต่ทั้งไก่มาแต่จะเซนอ่ะ thank you เด้อขอบใจหลายฮ้อนบอฮ้อนบอฮ้อนภายในอากาศไม่ได้ดีเนาะสีสันดังมีเวทมนต์เจ้างามเกินคนแต่เสียใจเจ้าดำเห็นใจตรงนี้เป็นไหวหวานหรือใดล่ะเจ้ามาเสมอเราห่างเหินนี้ไกลบ่เคยเหลียวหลังว่าไผสังเจ้าใดบ่เคยห่วงใยว่าไผเป็นเรื่องทางมาเด้อจะเข้าหนีฟ้าแต่เด้อมื้อนี้เขาจะมองเรามองครับแต่มองครับไว้ยังมีกันห้องหลายๆที่ทั้งหลังยังไม่ได้ห้องเวลาด้วยใช่ไหมครับเจียวมาตรงนี้เข้าไปหักแพงเด้อหักแพงโอเคนี่เป็นเธอจะบินมาดีสิเนาะก็เป็นหลายคนหลายคนรู้สึกดีใจเพลงที่ซื้อว่ามาเขาก็บินเป็นเพลงของเพลงหมดสิ้นมาถึง
ถ้าผิดพลาดประการใดขอโทษต่อไปโอเคเพื่อโบเคยได้สู่แต่โบเคยได้สู่มาห้องอยู่ผู้เดียวอยู่ทางหน้านะเคยเล่นแต่เป็นฟูลแบนด์ มาห้องผู้เดียวคือเปลี่ยนแม็กเก็ตอยู่โอเคสิเลยอะคูสติกส์ฟังโอเค let's do something different เนาะโอเคเพราะว่าห้องเพลงไวกับผมมีคนเต้นห้องเพลงซ่ากับผมมีคนเต้นมีแต่คนย้อนเดี๋ยวนักห้องลงไปเพื่อทุกคนแล้วเอามาเต้นกันโอเคถ่ายจังหน่อยเนาะนักห้องลาห้องกันนี่แล้วต้องได้เฮ็ดเองเว้ยโอเคคนมีฝีมือเลยค่ะเดี๋ยวกันเองหน้าบ้านเฮาโอเคกันเองฮะแกงเด้อโอเคติดหนีคนทั้งขางนี่ว่าอยากฟังเพลงนี้ว่าสันโอเคเพิ่งจองแต่เมื่อวันพฤหัสตุ้ยมาฮอดแต่วันพฤหัสคุณส่งข้อความทางใจปล่อยคำความเหงาลุกลาม
ขอบใจแต่มันไม่ได้ร้องนะอีกน้อยหนึ่งเพลงต่อไปเป็นเพลงสุดท้ายของตุ้ยสำหรับมือนี้โอเคเมื่อนี้นะที่ตุ้ยเคยแต่งเพลงหนึ่งให้นะเคนจิที่เจ้าของหนังของเราวอริเออร์ right so เพิ่นสิมาเปอร์ฟอร์มอยู่ทางหลังแล้วตุ้ยสิเข้าเป็นสดให้โอเคขอเชิญเคนจิโอเคเอาอะไรอีกเหรอโอเคครับ yes โอเคขอบใจเด้อขอบใจเด้อขอบใจเด้อ Matoy, sabay-sabay. Ikay, di ba yun? Doon ba ako? Ako, atang kon, atang kon.นี่คือเป็นน้ำปีน้ำหวานจะตัวนี่หลายพันโอเคเอาขอบใจนะขอบใจ ใช่ thank you ขอบใจขอบใจ sorry ขอแปลงเครื่องน้อยหนึ่งโอเค ลูกสาวของแกเนาะ Oh yeah, yeah. yes ก็ได้มาของแก Không phải này mà là xem răng thế này. Julie, fight. It's related to me because I'm the refugee too. So เพลงนี้ชื่อว่า refugee หรือว่า I am a Lao warrior. Okay?สู่แม่ของน้ำนองก็ต้องลอยข้ามต้องลุกคุกคามขอเลี้ยวหลังเป็นครั้งสุดท้ายเข้าสู่ไทยแลนด์สู่ดินแดนศูนย์รีฟูจีเป็นอพยพหลายปีและบัดนี้ถึงจุดหมายปลายทางจำต้องหลบหนีชีวิตคือความเป็นจริงลงดินพัดก้อนลุกขึ้นมาจะโบโทษดินโทษฟ้าตายดับหน้าชีวิตของเราเรียน I am a Lao warrior I am a Lao warrior I am a Lao warrior thank you ขอบใจโอเคขอบใจนะการเท่านี้สำหรับคุยในมือนี้โอเคพบกันใหม่ในมืออื่นแล้วก็ยังมีทั้งห้องละลายทั้งหลังจะฝากไปใส่โอเค Thank you, everybody.